สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาราวิซีพีนะครับผมวันนี้อยู่กันกับซีรีส์ World Boss The Series EP 2นะครับโดยบอสรอบนี้จะเป็นมาโดคุเรโอะนะครับเราจะใช้เป็น3ตี้เหมือนเดิมเนาะก็คือไม่มีองค์กรอาโอกิริแล้วก็ CCG นะครับก็ใครที่ดูแล้วเนี่ยพาร์ทที่1เนาะใครที่ดูแล้วก็ถ้าชอบก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับเพราะซีรีส์นี้ค่อนข้างทำยากเนาะเพราะว่าต้องรีค่อนข้างเยอะเพื่อให้การ์ดมันออกมาสวยในระดับหนึ่งนะครับส่วนใครที่ยังไม่ดูพาร์ท1เดี๋ยวผมจะติดไว้ให้มุมบนขวานะครับผมไปกดดูกันได้ตอนนี้เราไปรับชม EP 2กันได้เลยครับผมไปกันเลยมาอยู่ในหน้าตัวละครนะครับผมโดยอันนี้จะเป็นทีมที่1เนาะก็คือทีมเดียวกันกับ EP 1เลยนะครับที่ตีพี่น้องบินนะครับก็คือลิเซอุตาแสงฮิเดะเซนแล้วก็อาริมะนะครับเราจะเน้นไปที่การกดการ์ดอุตะเป็นหลักเนาะวิธีการเล่นเนี่ยมันค่อนข้างเหมือนเดิมนะครับก็คือเซนเสร็จแล้วฮิเดะแล้วก็อุตะ2ใบเนาะแต่ถ้าไม่มีอุตะก็ใช้ลิเซนะครับแต่ว่าบอสตัวนี้เนี่ยจะมีความสามารถในเรื่องของการวีคนะครับเป็นการตีเดี่ยวเนาะถ้าตีเดี่ยวตัวไหนเนี่ยมันจะแจกวีค2เม็ดนะครับซึ่งวิธีการแก้เนี่ยคือเราพยายามใส่เซลล์นะครับที่มีหลุมดำเนาะถ้าเป็นไม่ได้เนี่ยก็คือใส่2-3 เม็ดนะครับเพื่อที่จะใบให้ได้นานที่สุดนะครับ1-2 เทิร์นเนาะหรือไม่ก็ถ้าทุกตัวเรามีโล่เนี่ยมีปลดความสามารถโล่ครับแล้วเราสามารถใส่เป็นศักยภาพที่ลดเข้าวีคได้นะครับถ้าเรามีโล่มี2ทางนะครับประมาณนี้強くなったね。匂い変わってるね。手応えないな。匂い変わってるね。手応えないな。เราพยายามใช้การ์ดอุตะนะครับถ้าการ์ดอุตะขึ้นเนาะเพราะว่าวิเศษเนี่ยมันแพ้ธาตุนะครับแล้วอุตะเนี่ยมันตีเบิ้ลบ่อยเนาะ手応えないな。匂い変わってるね。手応えないな。匂い変わってるね。手応えないな。強くなったね。手応えないな。手応えないな。手応えないな。โอเค匂い変わってるね。ประมาณนี้นะครับเน้นอุตะเนาะถ้าอุตะได้เน้นอุตะไปเลยนะครับ 匂い変わってるね。ใครไม่มีอุตะแสงก็ใช้เป็นอุตะเขียวได้นะครับ匂い変わってるね。手応えないな。匂い変わってるね。手応えないな。น่าจะมีถึง30 ล้านนะคิดว่าโอเคครับถึง30 ล้านอยู่手応えนะครับないな。手応えないขออภัยไม่30 ล้าน230 ล้านโอเคถึง240 ล้านโอเคครับ244 ล้านเนาะคิดว่านะส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นทีมที่คะแนนเยอะที่สุดแล้วล่ะสำหรับบอสรอบนี้เนาะและคิดว่าน่าจะเป็นทุกบอสด้วยนะครับในตอนนี้เนาะไม่มีองค์กรเนี่ยคะแนนน่าจะเยอะที่สุดแล้วไว้ไปดูทีม2กันเลยครับผมสำหรับทีมที่2นะครับจะเป็นทีมอาโอกิรินะครับเราจะใช้เป็นโนโรมืดนะครับอิเดะเนาะอายาโตะแสงเจสันเขียวแล้วก็นากิฟ้านะครับเจสันเขียวเนี่ยสามารถใช้อายาโตะเขียวได้นะครับแทนกันได้เนาะเพราะมันเป็นท่าสีเขียวเหมือนกันนะครับไปข้างหลังเนี่ยสามารถใช้เป็นหน้ากากได้เนาะถ้าใครกลัวโดนวีคนะครับเพราะว่าถ้าโนโรโดนขออภัยถ้าโนโรโดนวีคหรือเจสันโดนวีคเนี่ยมันจะเสียแพสซีฟในเทิร์นที่3ไปเนาะก็สามารถใช้เป็นหน้ากากได้นะครับวิธีการเล่นเราก็จะเหมือนเดิมนะครับกดอายาโตะเสร็จแล้วฮิเดะนะครับแล้วก็เจสันเขียวนะครับถ้าไม่มีเจสันเขียวก็ใช้โนโรไปก่อนก็ได้นะครับ
เหมือนเดิมนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยพยายามเก็บโนโลไว้ใช้เทิร์น3นะครับอย่างน้อยขั้นต่ำ2 ใบเนาะเพราะถ้าใช้โนโล2 ใบในเทิร์น3เนี่ยนากิจะอัพการ์ดให้นะครับแล้วก็ฮิเดะก็จะอัพการ์ดให้ทำให้โนโลเป็นขั้น3นะครับสังเกตได้ว่าคะแนนเนี่ยห่างกับทีมไม่มีองค์กรค่อนข้างเยอะเนาะ80 ล้านนี่ไม่มีองค์กรทำได้ตั้งแต่เทิร์นแรกเลยนะครับโอเคเจสันเขียวโดนวีครับอันนี้คือไม่สวยครับโอเคโนโลขึ้นมาพอดีถือว่าโอเคอยู่ครับเราจะเสียแค่ตรงแพสซีฟซ้ำของเจสันไป2 ทีซ้ำถึง200 ล้านไหมเอ่ยน่าจะถึง200 ล้านอยู่นะครับโอเคถึง200 ล้านอยู่ครับประมาณนี้เนาะสำหรับทีมไม่มีองค์กรโอ้โหโดนเจสันอีกแล้วนะครับทีมไม่มีองค์กรก็เล่นประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมไปเจอทีมที่3กันได้เลยต่อไปเป็นทีมที่3นะครับก็คือทีม CCG โดยเราจะใช้เป็นจูโซปามีดนะครับฮิเดะนะครับอาริมะเขียววาชูนะครับแล้วก็ตัวอาริมะฟ้านะครับเราใช้จูโซปามีดเพราะว่าเราเอามาเก็บสเตตให้อาริมะปามีดง่ายๆนะครับถ้าใครไม่มีเนี่ยสามารถใช้อาร์มอนได้นะครับอาร์มอนแสงเนาะแต่ว่าถ้าใช้อาริมะได้เนี่ยมันก็จะขออภัยถ้าใช้จูโซได้เนี่ยมันก็จะทำให้อาริมะเนี่ยเก็บสเตตได้ไวกว่านะครับทีมนี้จะค่อนข้างเล่นยากที่สุดในบรรดา3 ทีมเลยเพราะว่ามันต้องดูสแต็กอาริมะดีๆเนาะแล้วก็ดาเมจล้วนๆทั้งหมดเลยแทบจะมาจากอาริมะหมดเลยนะครับวิธีการเล่นคือเราจะกดวาชูก่อนนะครับวาชูเสร็จปุ๊บเราจะกดฮิเดะนะครับแล้วก็จูโซ1 ใบนะครับสแต็กก็จะเต็มแล้วเนาะแล้วก็กดอาริมะนะครับถ้าใครมีเซลล์คะแนนก็จะพุ่งกว่าคนปกติเนาะเพราะว่ามันได้ปลาฟรี1 ครั้งนะครับพอเรากดอาริมะใบแรกใช่ไหมครับเทิร์นที่2เนี่ยเราต้องกดอาริมะทิ้งไปก่อนเนาะเพื่อที่จะล้างลูกบอลพลังงานให้หมดนะครับเพราะว่าตอนนี้เราจะเหลือลูกบอลพลังงานอยู่1 ลูกนะครับนะครับเราจะเหลือลูกบอลพลังงานอยู่1 ลูกนี่เนาะเราต้องตอบปลาทิ้งไปก่อนนะครับถึงจะเก็บสแต็กได้ใหม่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะกดอาริมะนะครับวาชูฮิเดะนะครับแล้วก็ตัวของจูโซปามีดนะครับเพื่อเก็บสแต็กไปปลาในเทิร์น3เนาะพอเทิร์น3เราก็เล่นเหมือนเดิมเลยคือฮิเดะเสร็จแล้วก็สแปมอาริมะนะครับประมาณนี้วิธีการเล่นคร่าวๆนะครับคะแนนมันก็จะได้ประมาณ150 ล้านนะครับก็คือจะน้อยสุดแหละใน3 ทีมเนาะส่วนใครมีตัวที่สามารถแทนวาชูได้ก็ลองเสนอมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะกลับมาทำแก้คลิปให้ใหม่เนาะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับทีม CCG นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตัว World Boss The Series EP 2นะครับบอสมาโดะคุเรโอะนะครับก็เหมือนเดิมนะครับอันดับ1ก็ยังคงเป็นทีมไม่มีองค์กรนะครับ2อัลกิริ3 CCG นะครับส่วนตัวครั้งนี้เนี่ย
ความง่ายในการเล่นเนาะผมก็คงให้ RO ที่1นะครับเพราะว่ามันทำง่ายปั้นตัวง่ายนะครับโนถ้าให้คะแนนเท่าเนี่ย No Organize ก็คือไม่มีองค์กรเนี่ยผมให้เท่ากับ CCG เนาะเพราะว่า CCG เนี่ยได้เปรียบเรื่องการทำตัวง่ายนะครับแต่ว่าเรื่องการเก็บสแต็กเนี่ยยากกว่าไม่มีองค์กรมากนะเพราะว่ามันต้องดูสแต็กดีๆเนาะตัวอาริมาเขียวเนี่ยถ้าเราใช้บอลสายฟ้าไม่หมดมันก็จะเก็บรอบใหม่ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นการ์ดต้องเป๊ะสแต็กต้องเป๊ะนะครับมันไม่เหมือน EP 1เนาะที่ไม่มีทีมไม่มีองค์กรเนี่ยมันสู้ CCG ไม่ได้นะเพราะว่า CCG มันเล่นง่ายกว่าเนาะแต่ไม่มีองค์กรมันหาตัวยากกว่านะครับอันนี้มันก็ถือว่ามีข้อเสียกับข้อได้เปรียบอย่างละหักลบเท่ากันนะครับหักลบปลดหนี้ก็เท่ากันแล้วเพราะฉะนั้นผมก็ให้ RO ที่1เนาะ2 3ก็เป็นอันดับที่มันได้ร่วมกันนะก็คือ CCG กับไม่มีองค์กรนะครับก็สำหรับ EP 3ไว้รอดูกันได้เลยครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ